สวัสดีครับกะหลาดโซเซตี้ครับสำหรับใน EP นี้จะมาดูอาการรถเร่งไม่ขึ้นของรถตู้ Hyundai H1 นะครับรถสามารถสตาร์ทติดรอบเดินเบาได้แต่เครื่องยนต์จะมีอาการสั่นกระตุกนะครับไม่สามารถเร่งรอบความเร็วได้ลูกค้าจึงเรียกรถสไลด์ขึ้นมาเพื่อให้ทางผมทำการตรวจสอบนะครับเมื่อทำการตรวจสอบเวลาเปิดสวิตช์กุญแจออนจะได้ยินเสียงดังตืดตลอดเวลานะครับที่บริเวณหน้าเครื่องยนต์ซึ่งเป็นการทำงานของวาล์ว EGR ที่ทำงานผิดปกตินะครับเมื่อลองทำการสตาร์ทเครื่องยนต์รอบเดินเบาเครื่องยนต์จะสั่นกระตุกและมีควันไอเสียขึ้นบริเวณห้องเครื่องยนต์เป็นจำนวนมากนะครับพอได้เอาเครื่องมือวิเคราะห์เข้าไปสแกนดูรหัสปัญหาจะพบว่าระบบเครื่องยนต์ขึ้นโค้ด P0404 ซึ่งเป็นวงจรไอเสียทำงานผิดปกตินะครับเมื่อเข้าไปดูค่า Data ในค่าของ EGR จะพบว่า EGR นั้นจะติดลบอยู่ที่36นะครับแสดงว่าวาล์ว EGR ทำการเปิดค้างทำงานตลอดแม้กระทั่งติดเครื่องยนต์รอบเดินเบาจึงเป็นสาเหตุทำให้เครื่องยนต์มีอาการสั่นกระตุกซึ่งในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงหลักการทำงานของ EGR หรือการดัดแปลงค่าต่างๆของ EGR นะครับเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่อง1คน1ความเห็นต่างนะครับจึงขอข้ามไปก่อนจะพูดถึงสาเหตุของอาการชิ้นส่วนอะไหล่ที่เสียหายและก็วิธีการแก้ปัญหาให้กับลูกค้าหน้างานในระบบของรถเดิมๆนะครับจุดนี้เป็นชิ้นส่วนที่เสียหายนะครับเป็นวาล์วมอเตอร์ EGR เพื่อนๆสมาชิกลองดูที่ด้านในของตัวมอเตอร์นะครับจะเห็นว่าเขม่าไอเสียเข้าไปอุดตันเป็นจำนวนมากทำให้การทำงานของวาล์วเกิดการติดขัดนะครับโดยปกติส่วนมากวาล์ว EGR จะทำงานตามการเปิดของคันเร่งนะครับแต่คันนี้เปิดค้างตั้งแต่รอบเดินเบาทำให้เครื่องยนต์เกิดการสั่นกระตุกเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูท่อเหล็กหลังเครื่องกันนะครับแรงดันไอเสียย้อนกลับเพราะว่าวาล์ว EGR เปิดค้างตลอดทำให้ท่อเหล็กหลังเครื่องตัวนี้เกิดอาการแตกนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าจุดที่แตกคือจุดที่มีเขม่าสีดำๆตามที่ผมชี้นี้นะครับแรงดันไอเสียย้อนกลับเป็นจำนวนมากทำให้เล็ดลอดออกมาทางท่อเหล็กตัวนี้นะครับจึงเป็นสาเหตุที่ลูกค้าทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ทำให้ควันไอเสียขึ้นมาเป็นจำนวนมากบริเวณห้องเครื่องยนต์นะครับต่อไปเดี๋ยวมาดูบริเวณปากท่อ ID กันนะครับตัวนี้จะเป็นบริเวณปากท่อ ID ปากท่อ ID ปกติก็จะมีไอน้ำมันเครื่องเขม่าเพียงเล็กน้อยแต่คันนี้จะเต็มไปด้วยเขม่าของไอเสียจำนวนมากนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนี่นะครับเดี๋ยวผมลองเอามือลูบให้ดูจะเห็นว่าเป็นเขม่าไอเสียสาเหตุก็มาจากแรงดันไอเสียย้อนกลับเพราะว่าวาล์ว EGR ตัวนี้ล่ะครับสำหรับรถลูกค้าคันนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนวาล์ว EGR แต่คูลเลอร์ EGR ผมจะใช้เป็นตัวเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูตัวมอเตอร์ EGR ตัวใหม่กันตรงนี้จะเป็นมอเตอร์ตัวใหม่นะครับที่ทำการเบิกมาให้กับลูกค้าเดี๋ยวจะทำการติดตั้งเข้าไปใหม่เดี๋ยวประกอบติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการไล่เช็คทุกระบบใหม่แล้วก็ทำการลบรหัสปัญหารีเซ็ตกล่องซับลอมระบบเกียร์ใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวก็ทำการทดสอบวิ่งเพื่อสรุปอาการให้กับลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับผู้ใช้รถ Hyundai H1 หรือผู้ปฏิบัติงานเองก็ตามนะครับไว้เป็นแนวทางการสังเกตหรือแนวทางการตรวจเช็คนะครับเพราะว่าอาการนี้มองสาเหตุได้หลายอย่างมากนะครับคลิปนี้ก็คร่าวๆเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวไว้พบกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ